วัสดีครับทุกคนใครที่เข้ามาแล้วมาพบกับผมเต้นครับในรายการ WSOP Millionaire Maker ครับแฮนแรกประเดิมไปที่67 Suited หรือ 67 สีเดียวกันที่ตำแหน่งต้นๆหรือ Under the Gun นะครับโอเค67สีเดียวกันเราเล่นได้นะถ้าสมมติสแต็กเราดีพอนะครับเรามีประมาณ74 Big Blind หมายความว่าก็เล่นได้เลยครับเราจะเลือกหมอบไพ่67 Suited แบบเราช็อตๆอ่ะคือกินแล้วกินไม่คุ้มไงเพราะไพ่นี้มันต้องเป็นไพ่ซื้อพอซื้อติดแล้วเราควรกินได้เยอะๆนะครับโอเคฟลอปเปิดมาเป็น A35 Flush Draw หรือ A35 ซื้อสีนั่นแหละผมมี67มี4เป็น Nut State นะครับแล้วเราก็ represent range เราที่เรามี A เพราะเราเปิด early position ส่วนมากเราจะเปิดแบบท้ายๆขึ้นก็คือแบบ A10 ขึ้นอะไรเงี้ยครับและแฮนด์นี้เรามี A5 เลยนะ A4 A5 แล้วก็ฝั่งโซน A10 ขึ้นส่วน A suited เรามีทุก A เลยนะครับอาจจะไม่มี A6 เขาคอจาก Big Blind ครับแล้วเขาก็เรสใส่ผมนะครับเติมอีก 5,000 บอร์ดนี้เขาอาจจะมีแบบ C X C 3 4 5อะไรพวกนี้นะครับที่เรสเราได้1ทีหรือว่าจะเรสเราด้วยฟัดดอหรือจะเรสเราด้วยแบบ A3 A5 เรสเราด้วย35นะครับคือไพ่ค่อนข้างหน้ากว้างที่จะเรสเราเลยอ่ะหรือแม้แต่เซตก็เรสเราแต่ว่าคอมโบนี้ครับไพ่ที่เรสเราอ่ะฝั่ง flush draw ฝั่ง back door flush ฝั่ง gut shot ฝั่งแบบแพร gut shot แพร state door เยอะผมก็เลยนี่ครับยัดไปเลยก้อนหนึ่ง 15,000 ก็ทรีเบสครับมันเรนผมครับคุณจะมาสตองใส่เรนผมไปได้ผมมีคู่ A ในมือโอเคแฮนด์ต่อไปครับถือคู่5แฮนด์นี้ก็ Open Race เหมือนเดิมครับเรามีคู่5เราอาจจะหมอบคู่3อะไรเงี้ยคู่2เพราะถ้าตำแหน่งมันแรกๆเราก็หมอบได้บางไพ่นะครับคู่5นี่คือแบบดีเกินกว่าจะหมอบเพราะว่าเราอาจจะโดนคอได้คู่2คู่3แล้วเราก็นำอะไรเงี้ยโอเคเรา Open Race ครับหมอบหมดถึง Big Blind ก็ Defense นะเปิดมาเป็น4 6 7เรามี5หมายความว่า4 5 6 7เราซื้อเรียงหรือซื้อสเตทนั่นเองครับเช็คครับแต่ว่าดิวเลอร์ไม่รู้ว่าผมเช็คผมเลยส่งสัญญาณมือว่าเช็คไปแล้วจ้าโอเคเทิร์นเป็น3ครับอันนี้คือเข้าเรนเขานะเรนเราไม่ค่อยมี5เยอะมากอาจจะมี A5 5 6คู่5อะไรประมาณนี้นะครับพอ3ตกเขาเลยชิงยิงก่อนเลยแต่ใช่ว่าน่าจะไม่มีบางครั้งเราก็มีนะครับนี่ผมคอไปแล้วดิวเลอร์เขายังงงอยู่ครับเมื่อสักครู่โอเคพวกเราก็ช่วยกันนะครับถ้าอยากให้เกมมันเร็วขึ้นก็ต้องช่วยให้เกมมันลื่นไหลครับแล้ววีเวอร์เป็น8ดอกจิกปอดนี้มีนัดเป็นฟลัชนะครับผมเป็นสเตทก็คือลองมา1ขั้นแต่บอร์ดมันเป็นแบบหลายทูแพ้ได้เลยพอเขาถือ6 7 6 8 7 8 4 7 4 6 4 8อะไรต่างๆนานาที่เขาคอเรามาจาก Big Blind ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสเตทเราเนี่ยชนะหลายไพ่ถ้าเราเบสแล้วเราโดนเลดออลอินกลับมาได้เราอาจจะต้องหมอบนะครับนี่ครับผมเลือกชิงเบสพอตแล้วก็บวก 1,000 นะครับคือถ้าสมมติเขาออลอินมาหมดนั่นเราต้องเติมเยอะเกินเราอาจจะหมอบได้เขาผสมชิปแล้วเหมือนจะคอนะเหมือนจะคอแล้วก็คิดคือถ้าสมมติเขาถือทูแพรเนี่ยหมอบยากนะแต่เราจะเบสตรงนี้เราจะมีแค่บลัฟกับสเตทหรือฟัดไปเลยเพราะเราไม่ค่อยมีทูแพรเยอะครับทูแพรที่เราจะมีอาจจะมี6 7เมื่อกี้แบบที่ผมเล่นใช่ปะแล้วก็7 8แล้วนอกนั้นผมจะมีแบบสเตทไปเลยหรือว่าแบบฟลัชไปเลยคนเริ่มลุกแล้วครับคือตอนนี้เป็นเวลาเบรกเรียบร้อยคือถ้าเบรกแล้วเรายังเล่นไม่จบก็ต้องเล่นแฮนด์เนี่ยไปเรื่อยๆเราก็จะโดนกินเบรกไปเรื่อยๆครับหลายคนที่รอดูก็ไม่รอดูแล้วครับไปเบรกกันหมดแล้วมาดิเราจะนั่งคิดจนหมดเบรกก็มาคือลุกกันไปหมดแล้วครับ
และพอผมเปิดคู่5เขาเหมือนอายแล้วก็โยนทิ้งครับแล้วผมก็เทคพอตไปโอเคครับเราก็จบเบรกนี้ด้วยสแต็กประมาณ 85,000 ครับจาก 8,000 เราก็ดับเบิลหน้ามาประมาณแบบเกือบ11 เท่าแล้วเดี๋ยวไปเจอกันในเรื่องต่อไปครับโอเคครับก็กลับมามีชิปครับ 80,000 นี่เรามาดูกันคือตำแหน่งเนี้ยจะเล่าให้ฟังว่าบิ๊กไบล์นะครับไม่อยู่บิ๊กไบล์ยังไม่ได้กลับมาจากเบรกทำให้ไอ้ไบล์กับไอ้แอนเต้นะครับคือถ้าใครเลสอ่ะกินฟรีอ่ะใครเลสกินฟรีแล้วเราเป็นสมอลบาร์คือถ้าเราเหมาะปุ๊บเขาเทคพอร์ตเลยเพราะฉะนั้นเราต้องดีเฟนต์ครับเพราะว่าพอร์ตออดคุ้มยังไงไม่มีบิ๊กไบล์มาคออยู่แล้วใช่ไหมเราเป็นเรา1-1กับเขาเพราะฉะนั้นสมอลบาร์ก็เลยต้องขอให้กว้างขึ้นครับกลายเป็นผมเป็นบิ๊กไบล์แทนบอร์ดเปิดมาเป็น260ครับเรามีควีน9นะแจ็คมาเป็นแบ็กดอร์เซตตกคิงมาเป็นแบ็กดอร์เซตเหมือนกันหรือว่าโพดำมาก็เป็นแบ็กดอร์ฟัดนะครับหรือควีนมาก็ติดแพรเขาไป 2,000 ใน 7,000 นะครับเบสมาเบามากพอร์ตออสคุ้มเราต้องซื้อทีหนึ่งครับซื้อทีหนึ่งชิปเขามีไม่เยอะมากนะครับเทิร์นมาเป็น4โพดำและคือ improve flush draw ผมเช็คทีนึงครับอยากดูไพ่ฟรีตรงกลางมี10,000นะครับตรงนี้คือเราอยากดูไพ่ฟรีนะเพราะว่าโพดำมาเขาเบส 5,000 ใน 10,000นะครับเรื่องด้วยเขาเบสนี่แหละผมเลยคิดอยู่ว่าเฮ้ยจริงๆแค่ถ้าคอตรงนี้ไม่ได้แล้วถ้าไม่ติดฝัดไม่ติดควีนนี่เล่นยากแล้วอาจจะเปลี่ยนแทนครับเป็นบลัฟแล้วก็ต้องดูชิปเขาว่ามีเท่าไหร่เมื่อกี้ผมเห็นชิปเขามีไม่ได้เยอะมากนะประมาณ 20,000 ข้างหลังผมเลยจับ all in ยัดครับโหเขาสแนปพอด้วยอะไรอ่ะคู่ A โอ้โหเรามี 25% โดยประมาณ 20 กว่า%และแจ็คตกครับเมื่อกี้ซิมีบลัฟไปไม่ติดโอเคยังมีชิปเล่นต่อครับเอาละครับผมมีคู่ A บ้างแหละผัดกันได้คู่ A บ้างรอบนี้ก็เป็นคู่ A จากผมเต้นกันพงในตำแหน่งบวก1ครับหรืออันเดอร์เดอะกันนั่นเองก็ชิงเปิดก่อนเลย Open Race มีคนนี่ครับ3 bet ผมชอบเลยอย่างนี้ชอบเลยครับรออยู่นานคือเวลาแค่เล่นคู่ A แล้วมีคน3 bet นี้คืออย่างฟินอะใครที่ไม่เคยจับคู่ A แล้วโดน3 bet นี่ไม่รู้หรอกแต่ถ้าใครเคยเล่นโป๊กเกอร์นะครับก็จะรู้ว่าเวลาเราอยู่ดีเราถึงคู่ A เงี้ยมีคนมา3 bet 4 bet ใส่เรานี่คือแบบอย่างฟินอะโอเคผมได้คิดครับแผนนี้จะคอหรือเปล่าหรือจะ4 bet หรือจะ all in คือผมเลือกที่จะไม่ all in ไปเลยนะเหตุผลเพราะว่าจริงๆแล้วคู่ A มันสตรองมากผมเลยคิดว่าแฮนด์เนี่ยอาจจะแค่คอเลยอาจจะแค่4 betคือถ้าชิปมันน้อยกว่านี้ผมอาจจะแค่คอนะครับแล้วเป็น trap เข้าไปแล้วนี้ชิปค่อนข้างพอมีนะแบบ 5-6 หมื่นอะไรเงี้ยยังพอมีอยู่ผมเลยเลือกที่จะ4 bet ครับก็4 bet 15,000ใส่ 7,500เขาเลือกที่จะคอครับตรงกลางนี่ก็คือแบบ 30,000 กว่าบอร์ดเป็น 10-30 ครับ 33,000แทนนี้ผมเป็นคู่ A อ่ะผมคิดว่าผมเล่นได้หลายท่ามากๆเลยจะเบสก็ได้แต่เรามี A โพดำครับคุมพวกแบบนัดฟลัดดอใช่ปะเราก็ไม่ค่อยกลัวหรือแบบตกโพดำมาเรายังมีแบ็กดอเป็นรันเนอร์ฟัดได้อีกเลยไม่ค่อยกลัวครับบอร์ดนี้ผมเลยเลือกเช็คได้แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นคู่ควีนคู่แจ็คเนี่ยเราอาจจะต้องโปรเทคไพ่เราเพราะมันตกฝรั่งหลายตัวที่มันแซงควีนแซงแจ็คตกคิงตก A แซงได้แต่คู่ A ไม่ต้องกลัวโดนแซงนะครับมันไม่ค่อยมีอะไรแซงเราแล้วอะแล้ว A10 ไม่น่าจะเข้ามาแบบหรือตัวอื่นอะคิง10ควีน10ไม่น่าขอโฟร์เบทเข้ามาผมเลยคิดว่าแฮนด์นี้แบบไม่ผมเจอ A high ใบเดียวก็เจอแบบพวกแบบพ็อกเก็ตแจ็คพ็อกเก็ตควีนอะไรพวกเนี้ยพ็อกเก็ตคิงก็น่าจะเอาอินพีฟอปผมขอครับคือไม่น่าจะโดนแซงด้วยอะไรบอร์ดเนี่ยโหตก3มาอย่างเซฟคือเขาไม่น่ามี A3 มาแน่นอนบอกเลยผมเช็คได้อีกทีนึงครับให้เขาเล่นเขาก็ใส่มาเต็มที่ผมสแนปคอเลยครับเขาจิ
จิเลยเมื่อกี้จิเปิดมาเป็นคู่ควีนครับเขาก็เล่นไม่ผิดนะพูดถึงคู่ควีนเขาต้องเล่นแบบนี้มันคูลเลอร์ครับบังคับโดนและเราก็ดับเบิลอัพมี100,000ครับกลับมาเป็นแสนจาก 8,000 เมื่อคลิปที่แล้วนะโอ้โหนี่ครับหาจังหวะเล่นไปเรื่อยๆครับรอไพ่นี่เลยมานี่กินเต็มและผมก็ถือ King 10 Suited ครับตอนนี้ชิปมีเป็นแสนแล้วนะแสนกว่าคือไอ้สีส้มอ่ะ 5,000 ชิปละ 5,000 สีเหลืองชิปละ 1,000 นะครับตอนนี้มี 114,000 โดยประมาณแล้วถือ King 10 Suit ครับเราก็เปิดจาก Early Position นะครับหรือตำแหน่งแรกๆคือเหมือนผมเล่นกับพี่คนนี้ตลอดเลยแต่จริงๆคือเราไพ่มันมาเอามาทรีเวทผมเราถือ King 10 ยังไงดีอะเขาทรีเวทผมแต่จริงๆแฮนด์นี้เรามี2ท่านะคือจะเล่นคอก็ได้จะเล่น all in bluff เลยก็ได้นะ King 10 Suit เนี่ยแต่ตอนนี้คือที่ผมคิดคือผมมี position นะเราอาจจะไม่ต้องเล่น aggressive มากขนาดนั้นแล้วเราก็ให้เขาเล่นก่อนล็อบเปิดมาเป็น Queen 94 ครับผมมีแจ็คเป็นกัตช็อตครับเขาเบส 7,200 บอร์ด Queen คือถามว่าเขาทรีเบสด้วยอะไรบ้างผมว่าเขาอาจจะทรีเบสด้วย A Queen Suit บางครั้งแล้วก็แบบนอกนั้นจะเป็นคู่ A คู่ King คู่แจ็คอะไรพวกนี้นะครับแต่คู่แจ็ค Queen ปักนะคู่ King ผมบล็อก King เนี่ยหมายความว่าเขาอาจจะมีคู่ A ตอนนี้หรือไม่มีเลยหรือจะเป็นคู่10คู่แจ็คอะไรเงี้ยแต่ผมบล็อก10บิตผมคิดว่าเขาอาจจะคู่แจ็คนะครับโอเคเทิร์นเปิดมาเป็น8เขาเช็คครับที่เขาเช็คตรงนี้คือฝัดตกแล้วเช็คน่าคิดครับแล้วควีนก็ปักอยู่ใช่ไหมคู่แจ็คก็น่าจะเช็คตรงนี้อยู่เหมือนกันหรือเอ็กคิงหรือแบบหลายไพ่ที่เช็คตรงนี้นะครับผมก็เช็คเหมือนกันแต่ถ้าสมมติเขามีแบบคู่ A ที่มีโพดำไอ้โพแดงอ่ะเขาจะต้องเบสโปรเทคไพ่หรือบางไพ่ที่แบบเป็น A Queen คนละสีที่ไม่มีโพแดงเขาต้องเบสโปรเทคไพ่อยู่ดีนะครับจุดนี้เช็คแล้วจริงๆ7ตกมาผมว่าค่อนข้างดีสำหรับผมนะเพราะมันเป็น3 bet pot ใช่ปะถ้าเขามีหัวใจตัวดีๆเขาอาจจะ4 bet ย้ำมาอีกทีแล้วก็มาเบส2 barrel มาที่เทิร์นอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นพอเวลาหัวใจตกที่ river ครับผมเลยคิดว่ามันดีสำหรับผมนะก็เลยชิงเบสไปก้อนหนึ่งครับคือถ้าเขาเอาอินกลับมานะก็หมอบเหมือนเดิมอันนี้เป็นบลัฟครับพอกีฟ้าไปแพ้ชัวร์เขาอาจจะแบบใช้คู่แจ็คเล่นแบบนี้ได้นะที่ไม่มีแจ็คไม่มีหัวใจด้วยนะก็เขาหมอบครับผมเทคพอตด้วยคิงไฮต้องมีบลัฟบ้างผสมกันไปครับแฮนด์ต่อมาครับผมถือ A Jack คนละสีกันหรือที่เขาเรียกกันสั้นๆว่า A Jack of Suit คนส่วนมากก็จะหมายถึงว่าคนในที่เล่นโป๊กเกอร์มาบ่อยๆแล้วเขาจะใช้คำศัพท์แบบรัดไปเลยนะครับเขาจะไม่ได้บอกว่า A Jack คนละสีมาดูแฮนด์นี้ดีกว่าครับพี่คนนี้ครับข้างผมเขาชิปไม่ได้เยอะนะเขามีประมาณ 20,000 อยู่นิดๆปลาย 1,600 หมายความว่าไม่มีค่าเลทครับเขาออกอินด้วยกันแบบจึ๊กค่อยๆดันเข้ามาก็เป็นท่าในการออกอินที่ค่อนข้างกวนมากๆผมถามก่อนเลยเพราะว่า A Jack เราคอได้ถึง15 บิ๊กไลน์เลยอะคือ10 บิ๊กไลน์ 16,000 ครับประมาณ15พอดีครับเราเลือกคอครับเขาชูมือเหมือนไม่อยากให้เราคอนะเมื่อกี้เห็นว่าชูมือแบบเฮ้ยอะไรประมาณนี้เทลออกเลยผมว่าผมนำชัวร์และเขาเปิดมาเป็น A8 ผมเปิดเป็น A Jack นะครับขี่ด้วยคิกเกอร์เขาเรียกว่าตัวคุมขี่คือถ้าไม่ติดอะไรเราชนะเลยเปิดมาอย่ามี8อย่ามีหัวใจโอเคสวยและริเวอร์ก็เป็น3ก็เทคพอร์ตครับหลังจากพี่เสื้อเขียว
ออกไปนะครับก็มีพี่คนนี้มาครับขวามือผมคนนี้เล่นค่อนข้างดีนะไม่ใช่เล่นค่อนข้างเล่นดีเลยแหละผมนั่งกับเขามาพักหนึ่งนะครับมาดูแฮนด์นี้กันเขาเปิดครับผมถือ Ajax Suited คือแฮนด์เนี้ยผมเลือกที่จะเดี๋ยวบอกก่อนเลยว่าแฮนด์นี้เราเลือกที่จะ3 bet ได้แต่รู้ไหมครับทำไมเราเลือกไม่3 bet เพราะว่าถ้าเรา3 bet ไปและเขา all in กลับมา Ajax เราไม่ดีพอที่จะ call all in มากกว่า30 big blind ผมเลยเลือกที่จะ call ดีกว่าแล้วก็ลุ้นให้ข้างหลังเด้งขึ้นมาแล้วเราก็ call เพราะว่าลองคิดภาพดิเรา3 bet แล้วเราต้อง call all in ด้วย Ajax Suited แบบมันเหนื่อยผมนั่งมองแต่เขารู้แล้วเหนื่อยเนี่ยมาเล่นท่านี้ดีกว่าเนี่ยเห็นไหมครับมีคนเปิด all in กลับมาแล้วเราคล้องง่ายๆเลยแบบ20 big blind 25 big blind Ajax Suited เราคล้องได้อยู่แล้วแล้วเขาเปิด A8 Suited นะครับเขาพยายามสควีซนะคือถ้าสมมุติเราบางครั้งที่เราคอเราก็หวังท่าแบบนี้นะครับที่เขาจะสควีซด้วยไพ่ที่แย่กว่าเรานี่ครับนำลิ้วและก็เทคพอร์ตครับด้วย Ajax Suited คือตอนนี้ชิปเยอะมากเขามาเปลี่ยนกับผมเป็นชิปเล็กหมดเลยไปครับตามมาตอนนี้ก็ถือว่ารันกำลังสวยเลยจริงๆผมอยากปิดประมาณแบบสักเกือบ200,000อะไรเงี้ยกำลังดีวันนี้แต่ถ้าสมมติว่าสแต็กประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับตอนนี้เหลือเลเวลสุดท้ายของวันนี้แล้วจะไปเดย์2หลังจากย้ายโต๊ะมาไลน์อัพเป็น 2,000 ครับเรามี130,000ครับตอนนี้ก็มีเรียกได้ว่ามากกว่า50 big blind 60ด้วยซ้ำแล้ว Queen 10เราเปิดแน่นอนครับ Queen 10 Suited ตำแหน่ง UTG Open Race เจอพี่คนนี้ครับเขาเด้งครับเด้งขึ้นมาหน่อยนึง 12,000 แต่ชิปเขาเยอะเหมือนกันนะชิปน่าจะพอๆกับเราเลยด้วยซ้ำคือถ้าพลาดแทนนี้ก็มีโอกาสตกได้ครับพูดเป็นลางโอเคหมดครับคือเขา3 bet UTG ได้นี่คือสตรองมากฝั่งเขาเว้นเขาค่อนข้างแคบครับผมว่าเขามีแบบคู่10ขึ้นนะมีคู่9บางครั้งมีคู่8ไหมอาจจะไม่มีคู่8นะคู่8เขาเล่นคอดีกว่าส่วน AX ที่เขามีน่าจะมีแบบ A Queen of ขึ้นไปครับ A Queen Suit อะไรเงี้ยแล้วก็ A Jack มีบางครั้งนะครับโอเคเราก็หลังจากที่เราพยายามเดาเรนเขาได้แล้วเดี๋ยวมาดูฟลอปกันดีกว่าเราก็คอครับ Queen 10 Suit ฟลอปเปิดมาเป็น5 9 แจ็คเรารอบนล่างครับ8เป็นสเตทคิงเป็นสเตทครับหัวใจเป็นลุ้นแบ็คดอร์ฟัดที่เทิร์นโอเคเราเลือกที่จะเช็คก่อนครับคือเราก็ไม่ค่อยกลัวนะแฮนด์นี้ต่อให้เขาเปิดมาเป็นคู่ A แล้วก็เบสผมยังต้องคอทีหนึ่งเลยด้วยซ้ำเขาเลือกที่จะนี่ครับเขาเบสอยู่แล้วคือการ C bet เป็นเรื่องปกตินะของการ3 bet pot C bet คือการเบสต่อหลังจากที่เขา3 bet มาแล้วคำศัพท์จะเยอะไปหน่อยเขาเบสมา 9,500 ในประมาณเกือบ 30,000 ครับผมคอแน่นอนแฮนด์นี้จริงๆจะเรสก็ได้นะแต่ผมไม่มีโพซิชันเล่นคอดีกว่าครับคิดว่าจริงๆแฮนด์นี้เล่นได้หลายอย่างมากกว่ามันใหญ่เกินกว่าที่จะไป all in flop ครับเช็คครับเช็คที่เทิร์นแบบนี้และคิงตกที่ river ผมเช็คอีกทีครับ trap คือแฮนด์นี้ต้องบอกว่าไพ่ที่เขาเช็คเทิร์น1มี full house ไปแล้วที่เทิร์นหมายความว่าเขาอาจจะมีคู่แจ็คที่เป็น full house ไปแล้วแล้วก็คู่9บางครั้งคู่9เขาส่วนมากเขาคอ pre-flop ไงแล้วก็อีกแฮนด์หนึ่งที่เช็คเทิร์นคือ A King หรือว่าพวกแบบ King Queen ดอกจิกอะไรอย่างเงี้ยครับก็เช็คที่เทิร์นได้1ครั้งมีหลายไพ่เลยนะที่เขาเช็คที่เทิร์นแล้วก็แบบยังไม่ได้ใหญ่มากคือที่ใหญ่ที่สุดที่เช็คที่เทิร์นคือคู่แจ็คที่เป็น full house คู่ King ผมว่าเขาเบสที่เทิร์นสมมติเขามีคู่ King เขาเบสที่เทิร์นหมายความว่าเขามี full house คู่ King น้อยหน่อยแล้วก็ถ้าเขามีคู่ A ก็โอเคถ้าเป็น A ดอกจิกใบหนึ่งอาจจะเช็คได้นะครับโดยรวมและคอมโบที่ผมพูดมาผมแพ้แค่คู่แจ็คใบเดียวถูกไหมเพราะว่าเป็น full house แล้วก็แพ้คู่ King ซึ่งคู่ King อาจจะเช็คเทิร์นบางครั้งแต่คนส่วนใหญ่เขาไม่เช็คเทิร์นคู่ King ครับเพราะฉะนั้นนับจากแฮนด์ที่ผมชนะแล้ว A King King Queen หรือแม้แต่เขาไม่ติดหรืออาจจะมีไพ่ที่ต้องจ่ายเราเผลอๆเขาอาจจะมีแบบผมไม่รู้นะอาจจะมีแบบไพ่แปลกๆ King Jack อย่างเงี้ยKing Jack ก็เป็นโอกาสที่เขามีโอกาสมี King Jack ได้ผมก็เลยยัดเลยครับนี่
all in สวนเข้าไปนับคอมโบและเราชนะเยอะเกินจริงๆแฮนด์เนี้ยสถานการณ์จริงผมเล่นช้ามากนะคือผมนั่งนับอยู่ว่าเขาชนะไพ่ไหนเขาบ้างแล้วแพ้ไพ่ไหนเขาบ้างนี่ขนาดภาคอยู่ยังตื่นเต้นเลยนะครับก็ all in ยัดสวนมาเขานับครับแล้วก็คือเหมือนเขามีไพ่ที่จะคอแหละแต่เดี๋ยวผมจะมาเฉลยที่หลังนะเพราะผมกับเขาไปคุยกันว่าเขามีไพ่อะไรคุณมีไพ่อะไรตอนหลังนี่ครับคือคิดแล้วก็หมอบครับผมก็ชนะแฮนด์นี้ไปครับอย่างสวยงามด้วยมาต่อครับคือผมถือ King Queen Suited ในแฮนด์นี้ครับต้องบอกว่าแฮนด์นี้เป็นแฮนด์ที่ผมแลก Information คืนกับเขานะ Information แฮนด์ก่อนหน้านี้ที่ผมถือ Queen 10จำได้ปะผมมาไปถามเขาว่าแฮนด์นั้นน่ะเขามาถามผมก่อนผมถืออะไรผมก็เลยถามเขากับว่าเขาถืออะไรแล้วก็เลยต่อรองกันว่าถ้าผมบอกว่าแฮนด์เนี่ยผมถือแฮนด์นั้นผมถืออะไรเขาจะบอกว่าแฮนด์เนี่ยเขาถืออะไรก็คือเฉลยไพ่กันน่ะตอนเบรกหลังจากแฮนด์นี้ไปนะแล้วถ้าใครอยากรู้นะครับว่าแฮนด์นั้นเขาถืออะไรและแฮนด์นี้เขาถืออะไรกด Subscribe ให้ผมนิดนึงแล้วเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าถืออะไรกันรอไม่นานครับกดซับปุ๊บผมพากแฮนด์นี้จบผมบอกเลยโอเคกลับมาที่แอคชั่นก่อนเราก็ Open Red King Queen Suited ครับโดนเขาคอที่ Button คือคนเดิมนะที่เจอเราแล้วก็ Big Blind คอครับ Flop เปิดมาเป็นปึกใส่เสียงเอฟเฟกต์เองเลย AA9 ครับเราเป็นนัด Flush Draw นะครับในบอร์ดที่อาจจะมีคน Full House ด้วย A9 ไปแล้วก็เช็คหมดครับผม C bet แบบน้อยมากๆเอาคนที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปก่อนสมมติก็ถือแบบ78ถือแบบ10แจ็คถือแบบอะไรเงี้ยเขาต้องหมอบทิ้งนะเพราะเขาไม่รู้จะดอต่อด้วยอะไรนะครับก็เบ็ดเบาๆโดนคอครับแล้วเทิร์นเป็น2นั่นครับเราก็ยังไม่ติดอะไรนะครับแฮนด์นี้ลองดูครับเราก็ยังไม่ติดอะไรต้องบอกว่าแฮนด์เนี้ยเช็คต่ออีกทีหนึ่งครับเขาเบสต่อครับเบาๆคือ 25,000เขาเบสใส่ผมแบบ 5,500 ใน 22,000อ่ะ 22,500 คือเบสแบบ 25% น่ะโอ้โหแปลกจัดในใจผมคิดว่าเฮ้ยแปลกจัดดอฝัดปะเนี่ยหรือมีคู่เล็กๆที่แบบสมมติว่ามีคู่7คู่6เบสเราให้ผมเช็คให้ที่ริเวอร์ก็เล่นท่านี้ได้นะครับแล้วริเวอร์ผมต้องโดนบังคับเช็คไงถ้าผมไม่ใช่มีของจริงอะนะก็มีหลายคนที่เล่นไพ่นี้เล่นท่านี้นะครับนี่ครับเบสน้อยเจอผมมินเรสกับคู่7คู่8ใช่ไหมมานี่เราก็ aggressive ครับท่าเดิมคือพอร์ตตรงกลาง 22,000 อ่ะเขามาเบสแบบเบาๆอ่ะผมก็มินเรสใส่อ่ะมาเล่นกันดินี่ครับจิตวิทยาผมรู้ว่าเขาอยากให้ผมเช็คที่วิเวอร์ไงผมก็เลยชิงเล่นท่านี้ก่อนเลยมานี่แล้ววิเวอร์4หัวใจครับแดงคนละตัวครับเราต้องการหลามตัดแต่มันตกหัวใจเพราะฉะนั้นทำยังไงดีคือถ้าเป็นปกตินะครับผมอาจจะเราชิงมินเวสที่เทิร์นอะถ้าเป็นเราเป็นฝัดหัวใจดอเราคงไม่มินเวสที่เทิร์นถูกปะแปลว่าตอนนี้เราเลเวอเรนซ์ฟูลเฮาส์ครับการที่เรามีฟูลเฮาส์ผมชิงเบสบล็อกกันเลยใช้ท่าแบบเฮ้ยเราดิฟูลเฮาส์ชิงเบสบล็อกให้เขาถ้ามี A เดียวอาจจะต้องแค่คอด้วยซ้ำนะแต่เขาเลือกที่ all in นะครับแล้วผมก็หมอบไวเลยครับเขาถือ A2 เขาบอกผมนะแล้วเขาก็เฉลยว่าแฮนด์นั้นเขาถือ A king แฮนด์ที่ผมชนะด้วย Queen 10โอเคครับตอนนี้เราก็แบ็คเป็นที่เรียบร้อยชิปผมมี 200,000 ปั้นจาก 7,000 นะตั้งแต่ตอนเริ่มที่เราแบบโดนตบกระจายเลยไม่มีไพ่เล่นแล้วค่อยๆปั้นขึ้นมาโดยที่เราไม่ได้ฟลิปออลอินเลยนะก็คือหลังจากมีคู่5ที่มันอัพก็ค่อยๆปั้นไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้คนไทยที่เข้ามาก็เข้า3คนแล้วมีพี่วันเท่าที่เห็นมีพี่ท็อปแท็บเข้า100,000 กว่าแล้วก็ผม3คนตอนนี้ที่ยังไม่เข้าก็มีพี่เต้กับพี่ปุณณัทครับซึ่งเราก็รอพี่เต้พี่ปุณณัทเข้าก่อนก็เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ครับเพราะมีอีกไฟล์นึงให้พี่เต้กับพี่ปุณณัทเขารอมาเพื่อไปเป็นมันนี่เมเกอร์ครับ$1,000,000
So we're going to start this tournament at 7 minutes. เราก็มาอยู่ที่ Million Maker Day 2 ตอนนี้เหลืออยู่ 2,390 คนจาก 1,939 คน หมายความว่าตอนนี้อยู่ประมาณ 20% ของฟิลละต้องบอกว่าคนที่เข้า Day 2 อ่ะทั้งพอเนี่ย 2,000 นี่คือเข้า Day 2 นะ ถ้าในเอเชีย อันนี้คือคนสมัครทั้งหมดมา Our players come now to the left. อันนี้เป็นแฮนด์ที่เข้ามา Day 2 ครับแต่ก็ประมาณ 200,000 มีจ่ายบลายไปนิดหน่อยครับเราเปิดด้วยคู่ 10 โดนยัด all in กลับมา 30,000 ประมาณ 10 กว่าบิ๊กบลายครับบลาย 2,500 คู่ 10 เราแน่นอนครับต้องคอจริงๆตอนนี้คือคนยังโคตรไถอะลุงคนเนี้ยผมก็เลยแบบยังไงก็ต้องคออยู่ดีอะนี่ครับแต่10 วิกไลน์คู่ 10 คอได้ยันแบบ30 วิกไลน์อ่ะนั่นแล้วเราก็ชนะครับแต่ลุงแกไทยมากไงเสียวว่าจะโดนอยู่เหมือนกันต่อมาคู่ 10 ต่อเนื่องเลยครับ Open Race อันนี้มี 200,000 นิดๆละพี่หมวกแดงครับเขามีประมาณให้เดาว่าจะประมาณแบบ 40,000-50,000 ครับมองจากตาเปล่าและก็นี่ครับเขามองสลักผมเก็บสักพักแล้วก็ all in 63,000 นั่นที่แรกคิดว่ามีมัน 4-5,000 แต่ 63,000 จริงๆแล้วประมาณแบบ20 กว่าบิ๊ก23 บิ๊กประมาณนิดหน่อยครับ50,000 นี่คือ20 บิ๊กอะมันเกือบ25คู่ 10 เรา snap call ครับคือต้องบอกแล้วคู่ 10เนี่ยเราคอได้เดือน30 บิ๊กอะนี่ครับฟอร์เปิดมาเป็น 287 เทิร์นเป็นแจ็ควิเวอร์เป็นคิงเราก็กินมาครับด้วยคู่ 10 เหมือนเดิมก็ขึ้นมาดีฟเลยครับตอนนี้เราผ่านไป1เบรก2เลเวลคือโต๊ะผมก็ถือว่าไม่ได้โต๊ะที่ดีมากนักแล้วกันครับไม่เป็นไรเรายังสู้ได้ครับไปเดี๋ยวไปลุยกันต่อเลยข้างหน้าและมีแฮนด์นี้น่าสนใจครับคือแฮนด์นี้เป็นแฮนด์ที่ใกล้กับบับเบิลมากๆครับแล้วก็ซ้ายมือผมอ่ะค่อนข้าง aggressive มากแบบรู้ aggressive มากๆครับนี่ครับดูมีคนนึงแค่คอครับ 4,000 แล้วก็นี่มาดูแฮนด์นี้กันครับทุกคนที่มองจอเนี่ยเช็คว่าเหลือกี่คนนะหันไปมองกันหมดเลยเพราะว่ามันใกล้จะอินเดียมันนี่มากๆอ่ะถ้าสมมุติเราพลาดตรงเนี้ยตายไปอ่ะคือที่เราเล่นมาทั้งหมดอ่ะไร้ความหมายเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องแบบมันจะมี ICM เข้ามาเกี่ยวข้องละหรือว่าเราต้องแคร์เงินมากขึ้นละเพราะตกตรงนี้คือไม่ได้เงินเลยนี่ครับผมเล่น10 แจ็คซูทแค่คอนะผมเล่น10 แจ็คซูทแค่คอเฉยๆเพราะว่าตอนนี้โดนเพชเชอร์เยอะคนนี้ครับมีชิปดีที่สุดในโต๊ะเขามีชิปเขียวคือชิป 2,500 นะแล้วก็ชิป 5,000 2 ตั้งหมายความว่าคนนี้ชิปเยอะกว่าผมนะเขาพยายามจะเพชเชอร์หลายรอบแล้วผมเห็นเขาเล่นเพชเชอร์หลายรอบแล้วเขาเลือกที่จะเรสครับ 21,000 5x 4520ประมาณ 5x เลสใส่ 5x ครับแล้วก็หมอบแต่เราเป็น10 แจ็คซูทนะก็ ICM ก็ถามว่าหมอบได้ไหมก็หมอบได้ครับแต่ด้วยความที่เราเห็นวิธีการเล่นของเขาอ่ะเขาค่อนข้างที่รูสมากๆใช่ป่ะเราก็เลยต้องอาจจะคิดว่าแบบจริงถ้าคอเข้าไปแล้วนัดติดอะไรเงี้ยปล่อยให้เขาเล่นได้เลยเลือกที่จะคอเข้าไปครับจริงๆเรารู้ว่าจุดอ่อนเขาคืออะไรเนี่ยนี่ผมหยิบชิปเขาจ่ายให้เองเรารู้ว่าจุดอ่อนเขาคืออะไรอ่ะเราพยายามใช้จุดอ่อนเขาให้เป็นประโยชน์และฟลอปก็เป็นใจสุดๆครับฟลอปนัดครับผมเช็คให้เขาเล่นเลยอย่าลืมนะเมื่อกี้คือคนนี้ aggressive มากๆก็จะเบสทุกครั้งที่ผมเคยเจอใช่ไหมที่ผมเล่นกันด้วยสักครั้งหนึ่งเดี๋ยวเขาก็เบสผมชิงเช็คก่อนเลยนี่ครับเขาเลือกที่จะเบสจริงๆด้วยครับ 20,000 เบสมา 20,000 ได้คิดละเพราะว่าไซส์นี้ถ้าสมมุติเราคอเปี้ยงเบิ้ลมาเหนื่อย
คอเปี้ยงนัดเปลี่ยนเรามันเหนื่อยเพราะว่าจริงๆมันใกล้อินเดอร์มันนี่ถ้ามันไม่ใกล้อินเดอร์มันนี่เราเล่นชิวๆเลยแฮนด์นี้ผมจะเลสก่อนด้วยซ้ำตอน P-FOP นะครับคือเซจี้มันต้องดูที่คนด้วยครับปุ๊บคอก็คอเข้ามาครับแล้วเทิร์นเป็น4ยังเซฟอยู่ครับแต่มีฝัดดอเพิ่มขึ้นไปพอร์ตประมาณ100,000มี96,000เกือบ100,000ครับตอนนี้เราจะเล่นเช็คก็ได้นะคือปกติผมจะเล่นเช็คให้เขาเบสแต่ตอนนี้มันใกล้จะอินเดอร์มันนี่ครับแอบกลัวเหมือนกันว่าถ้ามันตกไดมอนด์มาก็เหนื่อยก็เลยนี่ครับเบสไปเบาๆมา 33% 30,000ใน100,000อ่ะคือเพราะถ้าไม่เบสอ่ะมันไม่ได้ดีนายอะไรเขาเลยไงเกิดเขามีแบบคิงแจ็คไพ่อะไรไม่รู้โผล่ทะลุเข้ามาอย่างเงี้ยครับแล้ว10ตกเขามีสเตตสูงกว่านี่คือผมเหนื่อยเลยนะก็เลยอาจจะต้องโปรเทคนิดนึงครับเบาๆอ่ะแบบ 30,000อ่ะคืออย่างน้อยคิงแจ็คอาจจะต้องหมอบตรงเนี้ยเพราะว่าเขาเสียชิปมากกว่านี้คือก็มีปัญหาไงกลายผมเป็นชิปลีดแทนก็เลย attract เขาตรงนี้ครับเพราะว่าถ้าเขาจ่าย 30,000 มาวิเวอร์ไม่ติดอะไรใช่ป่ะเบสโฟอะไรก็แล้วแต่เขาก็มีชิปน้อยลงอีก 30,000 ทำให้ผมใช้ ICM Pressure เขาต่อไปได้ในตาหน้าผมคิดไปถึงตาหน้าเลยครับแทนนี้ก็เลยต้องคิดลึกกันนิดนึงเขาคงต้องคิดเยอะแหละว่าเขาจะซื้อต่อให้ฝัดดอซื้ออาจจะไม่รู้คุ้มหรือเปล่าถ้าเป็นดอไม่นัดนะสุดท้ายเขาโฟครับแล้วผมก็ขึ้นเป็นชิปลีดของโต๊ะในตอนนั้นครับAll right, players, I'm going to give you some very, very important information. ตอนนี้ก็มีประมาณ 300,000เราก็ได้ย้ายโต๊ะอินเดอร์มันนี่เรียบร้อยครับแฮปปี้ตอนนี้คือเราต้องไป Orange 549ไม่ลืมอะไรไปครับตอนนี้ก็เล่นง่ายแล้วครับอินเดอร์มันนี่แหละเป็นแฮนด์ที่ค่อนข้างสับสนมากต้องบอกว่ามีคน UTG เปิดผมแค่มีคนคอบัตทอนคอโอ้โหเล่นกันแบบอีลุงตุงนางมากครับไปจนถึงบิ๊กไลน์และบิ๊กไลน์เล่นยังไงคือต้องบอกว่าอันเนี้ยเดทมันนี่เยอะมาก 10,000 20,000 30,000 40,000อ่ะเดทมันนี่ 40,000อ่ะเดทมันนี่8บิ๊กไลน์ครับคือแฮนด์นี้บิ๊กบายสามารถ all in ได้ด้วยพวกแบบคู่8คู่9คู่10รวมถึงแบบ A Jack off A 10 off เผื่อยังคุ้มเลยนั่นแหละเพราะต่อให้โดนคอได้คู่9หรือต่อให้โดนคอด้วยบางไพ่ก็ฟลิปใช่ไหมแล้วเขามีเดทมันนี่แบบเยอะมากๆเพราะฉะนั้นแฮนด์นี้ถ้าใครศึกษาแบบพวก GTO จริงอาจจะรู้ว่าเรา all in ค่อนข้างกว้างพอสมควรนะเขามีประมาณ 150,000 ครับ 150,000-160,000 โดยประมาณนี่ครับคนที่ถ้า UTG หมอบผมคิดในใจแล้วผมอาจจะต้องคอนะเพราะเราเล่น A Queen off แค่ flat call P-FOP มาใช่ไหมหมายความว่าเราต้องเล่นต่อเพราะนี่คือ top range แล้วแหละเพราะไม่นั้นเราหมายความว่าเราแค่ call A Queen off เราจะหมอบทุกครั้งมันก็เราจะหมอบ top range เราไงคำว่า top range คือมันเป็นไพ่ที่ดีที่สุดที่เราจะมีได้อะเพราะปกติเราจะ 3 bet A King อะไรพวกนี้ใช่ไหมเราไม่ค่อย flat A King ไงหมายความว่าที่เรา flat มาเราเป็น top range เราแหละโอ้โหแล้วเขาเป็น A King นะครับเรามี 33% น่ะมีเดมันนี่ก็ถือว่ามาได้ออสเพิ่มขึ้นอีกหน่อยฟลอปเปิดมา King โอ้โหเศร้าเลยอ่ะคือต้องบอกว่าเขาอาจจะเอาอินที่คู่10แล้วมันฟลิปแล้วเราได้เดมันนี่อ่ะพอร์ตออสเรากลายเป็นคุ้มมากๆครับแต่ดันเจอ A King ไม่เป็นไรครับมีชิปครับข้างหลังมีประมาณ100,000นิดๆครับเลเวลนี้มาไม่ค่อยดีครับก็แตกลงมาเหลือ 80,000 เองแต่ตอนนี้เหลือประมาณ 1,200 คนครับต้องหาจังหวะดับเบิลอัพให้ได้เลเวลต่อไปตอนนี้เรามีเนี่ยชิปเหลืองครับกำลังหาชิปส้มคือก่อนหน้านี้เรามี10,000,000นะมีทั้งส้มทั้งเขียวทั้งเหลืองคือตอนนี้เหลือเหลืองอย่างเดียวแล้วต้องหาชิปแล้วครับยังเหลืออยู่ 1,148 คนสู้ครับและเราก็มีคู่9ครับไพ่
พ่มาสักทีหลังจากรอจนชิปแดงเราหมดอ่ะคิดเอาคือรอจนเรียกได้ว่าชิปแดงชิปส้มหมดเกลี้ยงเลยตอนนี้ปลาย 5,000 ครับเรามีไม่เยอะมากครับนี่ผมเลสไปครึ่งสแต็กไม่ได้ออินนะผมเลสรูดไปส่วนหนึ่งเหตุผลเพราะว่าถ้าเกิดมีคนออินสวนมาแล้วมีคนคอผมอาจจะต้องหมอบคู่ก้าวหรือมีคนออินอะไรเงี้ยออิน2 คนเราหมอบคู่ก้าวได้เว้ยแล้วเรามีชิปต่อเพราะโอกาสชนะเราน้อยมากแต่แน่นอนว่าถ้ามีคนออินคนเดียวเราก็สัดกลับไปอยู่แล้วครับปกติท่านี้จะใช้หลังจากที่มีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะมันมีเพย์จัมป์มีอะไรพวกเนี้ยเนี่ยสมมติมีคนคอแล้วมีคนคออีกคนหนึ่งนะเราอาจจะหมอบคู่ก้าวได้ที่เราเลือกเลสแบบนี้นะครับแต่ถ้าเขาแค่ออินเข้ามาคนเดียวแล้วก็สแนปครับปกติเราคิดไว้อยู่แล้วโอเคเขามี A King ก็ฟลิปครับ